ร้านเจเดียนทะเลเดือดดูแต่ละยำดิทุกคนโหเมนูแบบแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วกุ้งหอยปูปลาคือมีจัดเต็มนะครับใครที่ชอบความแซ่บนะครับร้านนี้แบบทะเลเดือดสมชื่อเลยมาทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมกันแซ่บมากเลยอ่ะแม่ว่าแม่กินแล้วแม่หยุดไม่อยู่แล้วอ่ะกินได้ทั้งตัวเลยนะใช่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับปลาเส้นนะครับในร้านเจเดือนทะเลเดือดเหมือนกันนะครับก็คือแบบที่ร้านแนะนำนะครับว่าอันนี้ก็เด็ดทอดใหม่ๆร้อนๆหอมๆเลยนะครับผมมาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงอร่อยไหมอร่อยจิ้มดีมากเหรออันนี้คือปลาเส้น